กินกินกินจนเป็นโรคหัวใจเลยหมอห้ามกินสั่งแล้วค่ะน้องไก่ค่ะบ้านน้องเลยนั่งเลยค่ะ เอาเส้นหมี่เย็นตาโฟเส้นหมี่เย็นตาโฟหนึ่งร้อยแล้วไม่เอาลูกชิ้นกุ้งก็ไม่เอาแล้ว เป็นปลาหมึกได้ใช่ไหม ได้ แล้วทีนี้เอาเส้นเล็กใส่ได้ทุกอย่างใส่ทุกอย่างแล้วใส่ น้ำแต่ลูกชิ้นกุ้ง จ้ะ เล็กตามทุกอย่าง ใช่ไหมทุกอย่างแต่เล็กน้ำใส่กระเทียมเจียวใส่ไข่ใช่ไหมคะน้องจ๋า ใช่ค่ะใกล้จะหมดแล้วเนี่ย นี่ไม่ได้ไปที่ร้านเหรอ แล้วจะหนีเขาทำไมเขาจะตามทำไมขาไม่ได้ตามทำไมมองตามลูกตามมันจับเราแต่ไข่คะธรรมดาใส่ไข่ข้าวไข่พักทุกวันอ่ะค่ะนี่มันเลยเที่ยงแล้วเราก็บอก